คุณผู้ชมเคยสงสัยไหมฮะว่าทำไมรัฐมนตรีต่างประเทศไทยถึงต้องไปนั่งพูดเรื่องน้ำมันในสตูดิโอสื่อรัฐบาลรัสเซียทั้งที่แถลงข่าวปกติก็มีอยู่แล้วงานที่มอสโกเมื่อกลางเดือนนี้ตัวศิริศักดิ์พวงเกตแก้วรองนายกควบเจ้ากระทรวงบัวแก้วเนี่ยไม่ได้จบแค่การจับมือถ่ายรูปในห้องประชุมนะฮะพอปิดวงประชุมเสร็จปุ๊บก็มีคลิปสัมภาษณ์กับสื่อรัสเซียหลุดออกมาแพร่กันสนั่นแล้วในนั้นมีคำ2 คำที่นักการเงินทั่วโลกได้ยินแล้วต้องเงยหน้าจากจอนั่นคือช่องทางชำระเงินที่ได้รับอนุญาตกับชื่อโครงการพลังงานหนึ่งที่อยู่ห่างจากบ้านเราไปทางเหนือสุดแผนที่ปมอยู่ตรงนี้ครับคำพูด2 คำนั้นแปลว่าอะไรกันแน่และมันจะทำให้ค่าไฟบ้านเราถูกลงจริงหรือเปล่าเอาเรื่องใหม่ก่อนเลยคนที่นั่งสัมภาษณ์ตัวศิริศักดิ์คือมาการิต้าซีมอนยานบรรณาธิการบริหารของ RT หรือ Russia Today ซึ่งถ้าคุณผู้ชมไม่คุ้นชื่อผมจะบอกให้ว่าคนนี้ไม่ใช่ผู้สื่อข่าวสายต่างประเทศธรรมดาเธอคุมสื่อรัสเซียมาตั้งแต่อายุ 25 ตั้งแต่ RT ก่อตั้งปี 2548 แล้วต่อมายังคุมกลุ่มสื่อรัสเซียเซโกยานาที่มีทั้ง RIA Novosti และสปุตนิกอยู่ในมืองบประมาณ RT ปีที่แล้วอยู่ที่ 30,000 กว่าล้านรูเบิลมาจากรัฐทั้งก้อนแล้วตัวเธอเองก็ถูกสหภาพยุโรปอังกฤษและสหรัฐขึ้นบัญชีคว่ำบาตรเรียบร้อยคือต้องเข้าใจกลไกก่อนการที่รัฐมนตรีต่างประเทศชาติหนึ่งไปนั่งในรายการแบบนี้มันไม่ใช่แค่การให้สัมภาษณ์มันคือการยืมเวทีของอีกฝ่ายมาส่งสารแถลงข่าวร่วมตามกรอบปกติเนี่ยมันจบภายใน15 นาทีมีแต่ผู้สื่อข่าวสายทูตนั่งฟังแล้วก็ออกเป็นเอกสารภาษาราชการที่ไม่มีใครอ่านแต่พอลงรายการสื่อรัฐมันถูกแปลเป็น10 ภาษากระจายไปทั่วโลกใต้แล้วมอสโกก็ได้ภาพที่เขาต้องการที่สุดในตอนนี้คือภาพว่าเห็นไหมเราไม่ได้ถูกโดดเดี่ยวประเทศในอาเซียนยังมานั่งคุยกับเราทำไมต้องส่งระดับกระบอกเสียงหลักมาเปิดประเด็นน้ำมันเองผมมองอย่างนี้นะเพราะเรื่องช่องทางชำระเงินเนี่ยถ้าให้นักการทูตพูดมันจะออกมาแห้งๆไม่มีใครจำแต่ถ้ากระบอกเสียงระดับนี้เป็นคนถามมันกลายเป็นคำถามเชิงรุกทันทีและคำตอบของฝ่ายไทยก็จะถูกจัดวางในบริบทที่รัสเซียเลือกเองซึ่งบริบทนั้นคือมาตรการคว่ำบาตรของตะวันตกกำลังทำร้ายประเทศที่3นั่นแหละครับนี่คือเหตุผลที่เขาไม่ให้ลูกน้องมาสัมภาษณ์มีเรื่องที่ต้องเล่าตรงนี้ด้วยนะฮะตัวซีมอนยานเองเมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้วออกมาเปิดเผยว่าป่วยหนักมีรายงานว่าเข้าผ่าตัดใหญ่แล้วก่อนหน้านั้นสามีของเธอก็อยู่ในภาวะโคม่านาน9 เดือนจนเสียชีวิตจนมีการพูดกันในวงสื่อรัสเซียว่าเธออาจต้องลดบทบาทลงเพราะฉะนั้นถ้าเธอกลับมานั่งสัมภาษณ์รัฐมนตรีต่างประเทศไทยด้วยตัวเองจริงๆก็ยิ่งบอกว่ามอสโกให้น้ำหนักกับดีลนี้แค่ไหนมาถึงตัวคำพูดที่เป็นหัวใจกันครับท่านศิริศักดิ์พูดว่ามาตรการคว่ำบาตรควรถูกจำกัดไว้ในระดับที่ต่ำและยอมรับได้เพื่อไม่ให้เป็นอุปสรรคต่อความร่วมมือแล้วก็ชูคำว่าไทยกำลังสำรวจธุรกรรมทางการเงินที่ได้รับอนุญาตส่วนสำนักงานข่าวทาสที่เผยแพร่บทสัมภาษณ์อีกชิ้นเมื่อวันที่ 17 สิงหาคมรายงานคำพูดของท่านว่าสิ่งที่เราตระหนักจากวิกฤตตะวันออกกลางคือเราต้องกระจายแหล่งพลังงานถ้าเราพึ่งภูมิภาคเดียวเราจะเจ็บหนักเมื่อเกิดวิกฤตแล้วท่านก็ยอมรับตัวเลขที่หนักมากตัวหนึ่งคือไทยพึ่งพลังงานจากตะวันออกกลางอยู่ราวๆครึ่งหนึ่งของความต้องการทั้งประเทศครึ่งหนึ่งนะครับครึ่งหนึ่งแล้วช่องแคบฮอร์มูสตอนนี้เป็นยังไงคุณผู้ชมก็ตามข่าวกันอยู่ทีนี้คำว่าธุรกรรมที่ได้รับอนุญาตมันมีในเทคนิคซ่อนอยู่จริงๆฟังดีๆนะฮะเขาไม่ได้พูดว่าเลี่ยงคว่ำบาตรเขาพูดว่าได้รับอนุญาตซึ่งในภาษากฎหมายการเงินระหว่างประเทศมันหมายถึงการเดินเข้าประตูที่เจ้าของบ้านเปิดไว้ให้ไม่ใช่ปีนรั้วเข้าไปประตูที่ว่ามีจริงครับญี่ปุ่นเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ชัดที่สุดกระทรวงการคลังสหรัฐออกใบอนุญาตพิเศษให้ญี่ปุ่นซื้อน้ำมันและก๊าซจากโครงการซาฮาลิน2ได้แถมทำธุรกรรมผ่านแบงก์รัสเซียที่เกี่ยวข้องได้ด้วยล่าสุดต่ออายุยาวไปถึงกลางเดือนธันวาคมปีนี้ส่วนอังกฤษก็ออกใบอนุญาตให้ขนก๊าซเหลวจากซาฮาลินไปประเทศที่3ได้ถึงต้นปี 2570เฉพาะสัญญาสั้นๆไม่เกิน1 ปีเห็นภาพไหมฮะสิ่งที่ไทยกำลังทำมันคือการเดินไปเคาะประตูขอสิทธิ์แบบเดียวกับที่ญี่ปุ่นได้ไม่ใช่การประกาศตัวเป็นพันธมิตรรัสเซียซึ่งเป็นคนละเรื่องกันคนละโลกเลยแต่ปัญหาคือปีนี้กำแพงมันสูงกว่าเดิมเยอะครับเมื่อวันที่ 22 ตุลาคมปีที่แล้วสหรัฐขึ้นบัญชีดำเต็มรูปแบบกับ2 ยักษ์น้ำมันรัสเซียคือรอสเนฟกับลูคอยพร้อมบริษัทลูกอีก30 กว่าแห่ง2 เจ้านี้ผลิตน้ำมันรวมกันราวครึ่งหนึ่งของรัสเซียทั้งประเทศรัฐมนตรีคลังสหรัฐสกอตต์เบเซนต์บอกตอนประกาศว่าในเมื่อประธานาธิบดีปูตินไม่ยอมยุติสงครามกระทรวงการคลังก็จำเป็นต้องลงมือกับบริษัทน้ำมันใหญ่สุด2 แห่ง
ส่วนฝั่งยุโรปกับอังกฤษก็กดเพดานน้ำมันรัสเซียลงเรื่อยๆจาก$60ต่อบาร์เรลเหลือ47กว่าตั้งแต่กันยายนปีที่แล้วต้นเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้กดลงอีกเหลือ$44นิดๆพูดง่ายๆก็คือตอนที่ไทยเดินเข้าไปเคาะประตูมันแคบลงกว่าเมื่อ2ปีก่อนเยอะมากแล้วความเสี่ยงจริงๆของแบงก์ไทยอยู่ตรงไหนเอาแบบบ้านๆนะครับสมมุติแบงก์ไทยแห่งหนึ่งรับโอนเงินค่าน้ำมันก้อนนี้ไปถ้าปลายทางดันไปโยงกับบริษัทที่อยู่ในบัญชีดำโทษที่หนักที่สุดไม่ใช่ค่าปรับแต่คือการถูกตัดออกจากระบบดอลลาร์ซึ่งแปลว่าแบงก์นั้นจะโอนเงินไปต่างประเทศไม่ได้อีกเลยลูกค้าส่งออกทั้งหมดต้องย้ายหนีธุรกิจจบทันทีในวันเดียวคุณผู้ชมลองนึกภาพว่าถ้าเป็นแบงก์ใหญ่ที่คนไทยฝากเงินอยู่ละฮะนี่แหละคือเหตุผลที่ตัวสิหศักดิ์เองเนี่ยถึงยืนกรานว่าให้ธนาคารกลาง2ฝั่งไปคุยกันก่อนไม่ประกาศพาแบงก์ไทยเข้าระบบไหนทั้งนั้นบทเรียนอินเดียก็ยังสอนอยู่ครับอินเดียซื้อน้ำมันรัสเซียแล้วเจอปัญหาเงินรูปีค้างอยู่ในบัญชีเป็นก้อนโตเพราะรัสเซียไม่รู้จะเอารูปีไปทำอะไรซื้อของจากอินเดียก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นพอลองเปลี่ยนไปจ่ายเป็นเงินดีแรมผ่านแบงก์ที่ดูไบปรากฏว่าแบงก์ปฏิเสธไม่รับสุดท้ายต้องวนกลับมาจ่ายเป็นดอลลาร์ผ่านสาขาที่อาบูดาบีอยู่ดีเห็นไหมฮะแค่คิดกลไกออกอย่างเดียวไม่พอต้องมีคนกล้ากดปุ่มโอนด้วยเอาละข้ามมาที่ตัวโครงการที่ไทยหมายตากันบ้างซาฮาลิน2อยู่บนเกาะซาคาลินตะวันออกไกลของรัสเซียเหนือฮอกไกโดขึ้นไปผู้ถือหุ้นตอนนี้คือแก๊สพรอมเกินครึ่งหลังจากเชลถอนหุ้นออกไปตั้งแต่ปี 2565 ที่เหลือเป็นมิตซุยกับมิตซูบิชิของญี่ปุ่นซึ่งรัฐบาลโตเกียวสั่งให้ถือต่อไปโดยอ้างว่าเป็นผลประโยชน์พลังงานของชาติกำลังผลิตก๊าซเหลวออกแบบไว้ราว10ล้านตันต่อปีน้ำมันดิบราว 180,000 บาร์เรลต่อวันปีที่แล้วส่งออกก๊าซเหลวไปญี่ปุ่นเกินครึ่งที่เหลือไปจีนกับเกาหลีใต้ที่ต้องเน้นคือตัวเลขระยะเวลาขนส่งทางเรือมาถึงไทยราว10วันอันนี้ตรงกับภูมิศาสตร์นะฮะเพราะจากซาฮาลินไปญี่ปุ่นใช้เวลาแค่3วันลงมาถึงอ่าวไทย10วันก็สมเหตุสมผลแล้ว10วันมันดีตรงไหนผมจะอธิบายแบบคนขับรถบรรทุกฟังนะครับเรือขนก๊าซเหลวเนี่ยมันไม่เหมือนรถบรรทุกน้ำแข็งที่ของยิ่งอยู่นานยิ่งละลายก๊าซในถังมันระเหยหายไปวันละนิดตลอดทางยิ่งแล่นนานยิ่งเหลือน้อยเพราะฉะนั้นเที่ยวสั้นเนี่ยของเหลือถึงปลายทางมากกว่าค่าเช่าเรือก็ถูกกว่าเพราะเขาคิดเป็นวันแล้วเรือลำหนึ่งวิ่งได้หลายรอบต่อปีต้นทุนต่อรอบก็เฉลี่ยลงที่สำคัญกว่านั้นคือค่าประกันภัยครับเส้นทางจากตะวันออกกลางต้องผ่านช่องแคบฮอร์มุสซึ่งตอนนี้ค่าประกันความเสี่ยงสงครามพุ่งสูงมากแล้วยังต้องอ้อมมาผ่านช่องแคบมาลากาอีกแต่เส้นทางจากซาฮาลินลงมามันเลาะชายฝั่งเอเชียตะวันออกลงมาตรงๆไม่ผ่านจุดคอขวดที่มีปืนจ่ออยู่เลยสักจุดแต่10วันเนี่ยเป็นข้อได้เปรียบเรื่องระยะทางจริงแต่เรือที่จะมาได้ต้องเป็นเรือที่บริษัทประกันยอมรับประกันและเจ้าของเรือยอมวิ่งซึ่งพอมีเรื่องบัญชีดำเข้ามาจำนวนเรือที่ยอมวิ่งเส้นนี้มันขดลงทันทีระยะทางสั้นแต่หาเรือยากสุดท้ายค่าขนส่งอาจไม่ได้ถูกอย่างที่คิดทีนี้มาถึงคำถามที่คนดูอยากรู้ที่สุดครับถ้าดีลนี้เกิดขึ้นจริงค่าไฟกับน้ำมันหน้าปั๊มจะลงทันทีแค่ไหนผมจะตอบตรงๆเลยนะฮะไม่ทันทีครับและไม่มากอย่างที่หลายคนหวังเอาค่าไฟก่อนบ้านเราผลิตไฟจากก๊าซธรรมชาติราว 60% ค่าไฟงวดต้นปีนี้อยู่ที่$3.88 ต่อหน่วยซึ่งเขาคำนวณจากสมมุติฐานราคาก๊าซเหลวนำเข้าที่ราว$11 กว่าต่อล้าน BTU แต่ราคาก๊าซเหลวในตลาดจอห์นเอเชียเมื่อกลางเดือนนี้ปรับขึ้นไปอยู่แถว$21แล้วขึ้นมาเกือบ 30% ในเดือนเดียวโอ้โหคุณผู้ชมเห็นช่องว่างไหมฮะนี่แหละคือแรงกดดันที่ทำให้รัฐบาลต้องวิ่งหาของถูกแต่ประเด็นคือค่าไฟบ้านเราคิดจนเป็นงวดละ4 เดือนแล้วก๊าซที่เอามาผลิตไฟส่วนใหญ่มาจากสัญญาระยะยาวที่เซ็นไว้ล่วงหน้าไปปีๆต่อให้พรุ่งนี้ได้ก๊าซถูกจากซาฮาลินมา1 ลำมันก็เป็นแค่เศษเสี้ยวของก้อนทั้งหมดกว่าจะซึมเข้าไปในสูตรคำนวณค่าไฟผันแปรก็ข้ามงวดไปแล้วส่วนน้ำมันหน้าปั๊มยิ่งหนักกว่าราคาที่คุณผู้ชมจ่ายอยู่ตอนนี้ดีเซลราว$40.80 แก๊สโซฮอล์95ราว$43.30ในนั้นเนื้อน้ำมันจริงๆเป็นแค่ส่วนหนึ่งที่เหลือเป็นภาษีสรรพสามิตเงินเข้ากองทุนน้ำมันค่าการตลาดซ้อนกันอยู่หลายชั้นแล้วตัวเลขที่ผมอยากให้ฟังคือฐานะกองทุนน้ำมันครับจากที่ติดลบราว 63,000 ล้านบาทเมื่อต้นเดือนพฤษภาคมล่าสุดณวันที่16สิงหาคมขยับไปติดลบ 75,000 ล้านบาทแล้วภาระอุดหนุนพุ่งจากวันละ320ล้านเป็นวันละ410ล้านบาทมีการเตือนกันว่าถ้าน้ำมันดิบยังขึ้นต่ออาจทะลุแสนล้านเห็นไหมครับว่าเรื่องมันเชื่อมกันต่อให้ได้น้ำมันดิบถูกลงจริงสัก$2-3ต่อบาร์เรลเงินก้อนนั้นแทบจะโดนดูดเข้าไปอุดหลุมกองทุนก่อนถึงหน้าปั๊มด้วยซ้ำรัฐบาลไหนก็อยากลดหนี้กองทุนก่อนลดราคาขายทั้งนั้นแหละฮะรวมความแล้วก็คือดีลซาฮาลินถ้าเกิดขึ้นได้มันคือการซื้อความมั่นคงมากกว่าซื้อความถูกคือมีของสำรองไว้ตอนตะวันออกกลางปิดประตูไม่ใช่ค่าไฟลดหวบในบินเดือนหน้า
ใครที่รอว่าเซ็นเสร็จแล้วบินค่าไฟจะลงครึ่งหนึ่งอันนี้ต้องทำใจไว้ก่อนนะครับส่วนคำถามว่าคุ้มไหมที่จะเสี่ยงผมมองว่าไทยกำลังเดินเกมที่ละเอียดกว่าที่หลายคนคิดสังเกตนะฮะท่านไม่เคยพูดว่าคว่ำบาตรไม่ชอบทำท่านพูดว่าคว่ำบาตรไม่ควรลามไปทำลายความมั่นคงด้านอาหารและพลังงานของประเทศที่3นี่คือถ้อยคำที่ประเทศกำลังพัฒนาทั้งโลกใต้ใช้กันอยู่ไม่ใช่ถ้อยคำของพันธมิตรรัสเซียแต่ระหว่างการพูดกับการกดปุ่มโอนเงินจริงมันคนละเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมและคนที่จะให้คำตอบสุดท้ายไม่ใช่กระทรวงบัวแก้วแต่คือผู้จัดการฝ่ายกฎหมายของแบงค์ที่ต้องเซ็นอนุมัติธุรกรรมก้อนแรกเวทีลงทุนรัสเซียไทยที่กรุงเทพเดือนตุลาคมนี้แหละครับคือที่คำตอบจะโผล่มาเองถ้าวันนั้นมีการเซ็นซื้อขายพลังงานกันจริงแล้วมีชื่อธนาคารปรากฏบนเอกสารนั่นแปลว่าไทยหาประตูเจอแล้วแต่ถ้าออกมาเป็นบันทึกความเข้าใจเรื่องยางพารากับข้าวเหมือนทุกครั้งคุณผู้ชมก็รู้คำตอบทันทีว่าเรื่องน้ำมันรัสเซียเนี่ยยังไปไม่ถึงไหน